อินโดนีเซียคือประเทศหมู่เกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเป็นประเทศที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับ 14 ของโลกมีพื้นที่ป่าที่กว้างใหญ่และเต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแถมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่โคตรน่าสนใจหลายแห่งเลยจริงๆคลิปนี้เราจะไปสัมผัสความงามอันน่าตื่นตาของน้ำตกแห่งหนึ่งที่ได้สมญานามว่าเป็นอัญมณีที่ซ่อนอยู่ใจกลางชวาตะวันออกเป็นหนึ่งในน้ำตกที่ยิ่งใหญ่สวยที่สุดและได้ผจญภัยไปกับเส้นทางและบรรยากาศของโลกล้านปีในรูปแบบของชวาตะวันออกอยากชวนทุกคนไปทำความรู้จักน้ำตกแห่งนี้และร่วมเดินทางไปกับเราใน Bird Review โรดทริปอินโดนีเซีย EP 2 มหัศจรรย์น้ำตกโลกล้านปีแห่งชวาตะวันออกอาบน้ำแต่งตัวกันเพื่อเตรียมออกเดินทางไปสถานที่หนึ่งนั่นก็คือภูเขาไฟแต่ยังไม่แน่ใจว่าภูเขาไฟอะไรเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าที่เราจะไปที่เรากำลังจะเดินทางไปวันนี้นั้นเป็นภูเขาไฟอะไรไม่รู้ต้องเดินทางอีกไกลแค่ไหนกว่าจะไปถึงที่นั่นแต่บอกเลยว่าวันนี้นอนมาดีรอบนี้นอนมาดี ได้พักบ้างอะก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปรอทุกคนกันเพื่อออกเดินทางวันนี้น่าจะเป็นทริปที่เดือดอีกเช่นกันเราออกเดินทางจากเมืองมาลังกันแต่เช้ามืดเลยโดยที่มีฝนตกพรำๆตลอดเส้นทางเพื่อไปยังสถานที่แห่งหนึ่งทางชวาตะวันออกที่นี่เป็นสถานที่ที่ห่างไกลมากๆแต่ที่นี่มีสิ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นซิกเนเจอร์ของที่นี่เลยนั่นก็คือภูเขาเซเมรุตลอดเส้นทางเราจะได้เห็นสองข้างทางที่เป็นวิวภูเขาและนาของเกษตรกรที่นี่มันเขียวชอุ่มชวนให้นึกถึงต่างจังหวัดบ้านเราเลยจริงๆในที่สุดเราก็มาถึงร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เป็นจุดเช็คอินของที่นี่บอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่คือลูกทุ่งสัสๆเราก็มาถึงจุดแรกกันแล้วไม่รู้อ่ะข้างหลังมันเป็นเนี่ยทุ่งนาเนี่ยข้างหลังเป็นทุ่งนาเนี่ยไม่รู้เลยอ่ะเทรัสเซเมรุจุดแรกของเราเป็นภูเขาไฟเทรัสซามาอะไรอ่ะเซเมรุทุกอย่างเนี่ยก็มันอยู่ในทุ่งนาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยรถให้บริการแบบนำเข้าไปสู่อุทยานแต่เราไม่ได้นั่งเนาะแล้วก็ด้านหลังเราตรงนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ไว้แบบว่าสำหรับนักท่องเที่ยวเข้ามาหาของกินเขาบอกภูเขาไฟมันอยู่ด้านนู้นแต่ฝนแม่งตกมองเหี้ยไม่เห็นเลยนี่จะเป็นแบบเนี้ยเป็นภูเขารอบๆก็เหมือนมาเที่ยวบ้านนาเหมือนมาเที่ยวนาเขาอะพื้นที่โดยรอบแถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไร่นาและภูเขาล้อมรอบซึ่งนักท่องเที่ยวหลายคนที่ตั้งใจมาที่นี่ก็เพราะว่าจะได้มาสัมผัสกับบรรยากาศชนบทในรูปแบบชวาตะวันออกเส้นทางเข้าไปนั้นเป็นถนนขนาดที่เล็กมากต้องคอยหลบให้กันและกันตลอดเราได้กินอาหารฝีมือชาวบ้านของที่นี่บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบหมู่บ้านที่นี่มีขนาดเล็กไม่ใหญ่มากเราได้เห็นวิธีการทำการเกษตรกรรมของคนที่นี่ก็ไม่ต่างอะไรจากบ้านเราสักเท่าไหร่นะแต่ที่แตกต่างก็น่าจะเป็นวิวภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่สูงตั้งงานที่ชื่อเซเมรุหรอมั้งคือการได้ถ่ายรูปคู่กับภูเขาไฟเซเมรุมันคือซิกเนเจอร์ของที่นี่เลยนะเป็นภูเขาไฟที่ยังแอคทีฟอยู่แต่น่าเสียดายจริงๆเลยที่ฟ้าไม่เปิดตอนเรามาเราก็ถ่ายได้ประมาณเนี้ยพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วเริ่มสว่างแล้วแต่ก็ยัง
ไม่มีวี่แววที่จะเห็นภูเขาไฟเลยเนี่ยนะไม่มีวี่แววเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะมาถือแก้วกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปบนตรงถนนเนาะหรือไม่ก็มานั่งรถชมไล่นาอุทยานแถวนี้ตอนนี้ก็คือไม่มีวี่แววเลยภาพมุมสูงก็ไม่เห็นบินไปตรงนู้นมันยิ่งแบบมันยิ่งพลาเข้าไปใหญ่เลยมันหมอกเมฆหมอกมันเยอะมากเลยอันนี้เราก็สั่งกาแฟดื่มมาแล้วเพื่อให้เดี๋ยวเราจะต้องไปต่ออีกที่หนึ่งเดี๋ยวกินกาแฟกับอะไรนี่ก็ไม่รู้เนี่ยมันก็หลีปั๊บเลยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมันเป็นข้าวเช้าเราแล้วเดี๋ยวเราต้องเดินทางกันไปต่อที่น้ำตกอันเนี้ยเส้นทางจะโหดละเช้าก็ชิลไปก่อนแล้วกันดูวิวทุ่งนาสวยๆบรรยากาศกว้างๆคิดซะว่าเหมือนมาบ้านนาต่างจังหวัดเหมือนไทยเลยมีวิวภูเขาอะไรเหมือนกันเลยก็ดูบรรยากาศสดชื่นของที่นี่ไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจอที่น้ำตกเนาะกินเสร็จเราก็รอฟ้าเปิดเพื่อจะถ่ายรูปวิวภูเขาไฟกันอีกสักพักใหญ่เลยแต่ก็ไม่มีวี่แววเลยเราจึงออกเดินทางไปยังสถานที่ต่อไปตอนนี้เราอยู่กันที่ทางเข้าน้ำตกทุมปักเซวูอ่านมาดีครับอ่านมาดีพี่อ่านหลายรอบตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ยคือจะอ่านที่ท่องกัน2 วันเพิ่งอ่านทีปกตินี่เราจะไปไหนไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวไล่พิเศษเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ทางเข้าละก็เดี๋ยวน่าจะใช้เวลาเดินประมาณ2 ชั่วโมงเนาะประมาณ2 ชั่วโมงเนาะขากลับนานกว่ามึงใครเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรากำลังเข้ากันละก็มีเปียกเหมือนเดิมสไตล์เดิมน้ำตกที่นี่ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันน้ำตกที่นี่เดี๋ยวเราไปดูกับตาตัวเองดีกว่าว่าที่นี่อลังการและสวยงามแค่ไหนนี่แค่ทางเข้าก็เฟี้ยวฟ้าวแล้วต้นมะพร้าวเยอะไปเขาบอกที่นี่บันไดเยอะยังไม่เห็นมีบันไดเลยยังหัวเข่าก็ไม่ค่อยดีด้วยอยากถอดขาแล้วเดินมากเส้นทางเข้าไปสู่ตัวน้ำตกนั้นเราจะใช้เวลาเดินทางกันประมาณ1 ชั่วโมงเป็นเส้นทางธรรมชาติซึ่งก่อนเข้าไปถึงจุดนั้นจะมีร้านค้ามากมายคอยให้บริการนักท่องเที่ยวถัดจากจุดนั้นมาเป็นจุดวิวพอยต์ของที่นี่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวทุกคนจะได้เห็นวิวปากป่องของน้ำตกแบบพาโนรามาเลยเป็นวิวที่ต้องร้องว้าวเลยจริงๆอย่างกับฉากในหนังจูราสสิคพาร์คเลยและนี่ก็คือความอลังการของน้ำตกทุมปักเซวูหรือที่รู้จักกันในนามโคบานเซวูเป็นหนึ่งในน้ำตกที่สวยที่สุดในชวาตะวันออกและเป็นหนึ่งในน้ำตกที่ดีที่สุดในประเทศอินโดนีเซียน้ำตกแห่งนี้มีความสูง120 เมตรตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้าของหน้าผาสูงชันและล้อมรอบไปด้วยป่าทึบโดยมีภูเขาไฟเป็นฉากหลังที่เพิ่มความงดงามและอลังการให้กับตัวน้ำตกเป็นอย่างมากให้บรรยากาศโบราณแบบยุคจูราสสิกกันเลยทีเดียวบอกเลยว่าจุดนี้พีคสุดๆถ้าฟ้าเปิดนะเราจะได้เห็นวิวภูเขาไฟแบบชัดๆและเราจะได้รูปถ่ายแบบว้าวมากๆเราอยู่กันตรงน้ำตกแล้วซึ่งมันจะเป็นปล่องอย่างนี้นะมันจะเป็นปล่องแบบนี้แต่เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินลงไปข้างล่างแน่ๆเลยเดี๋ยวตอนนี้เราขยับที่กันดีกว่าไปข้างล่างกันเพราะตอนนี้มันนักท่องเที่ยวคือเดินทยอยเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงไปโอเคตอนนี้ก็เดินลงบันไดมาละ
ทางก็จะประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นบันไดประมาณอย่างนี้นะซึ่งวิวตรงนี้จะเป็นประมาณอย่างนี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าแสงมันจ้ามากคือเรากำลังจะเดินลงไปด้านล่างของตัวน้ำตกกันเนี่ยด้านหลังเราเห็นนะนี่แบบนี้เลยคือลงไปในเวิร์กอ่ะหาคนไม่ได้ก็เลยไม่ได้ไปต้องมีผีเป็นคนเนี่ยตรงนี้อีกแล้วเป็นไม้ก็ได้ครับไปขับด้วยโอ้ยอีกแล้วอ่ะเป็นทางเลื่อนๆอีกแล้วคือเส้นทางมันก็จะแบบมีความแบบแอดเวนเจอร์นะแล้วก็สวนขึ้นสวนลงกันตลอดเวลาเลยเส้นทางที่เราต้องลงไปสู่ตัวน้ำตกนั้นเราจะได้สัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอย่างใกล้ชิดแต่มันก็มีความยากลำบากในบางจุดเราจะได้สัมผัสบรรยากาศแบบยุคจูราสสิกเลยและได้ฟีลผจญภัยในรูปแบบที่หลากหลายตอนนี้เราเดินเข้ามาสู่ช่องแคบของน้ำตกแล้วจากเมื่อกี้คิดว่าจะพูดว่าอะไรช่องแคบมะละกาอะไรเนี่ยพี่ช่องแคบมะละกาอะไรกันนี่ชาติชาตินี่เราเข้ามาถึงตัวด้านในน้ำตกแล้วที่มันเป็นเวิร์กจากข้างบนใช่ตรงนี้สวยมากตรงนี้สวยมากมะละกอมีปีนนิดหน่อยเราเข้ามาถึงตัวตรงกลางของน้ำตกกันแล้วซึ่งมันก็จะอารมณ์แบบนี้จริงมันเดินขึ้นได้อีกแล้วล่ะนักท่องเที่ยวเยอะมากใครคิดค่าถ่ายรูปไม่ออกนี่ดูเป็นเล่นเยอะแยะเลยเรียบอลังการมากมันแบบอารมณ์มันเหมือนแบบกำแพงเนอะเป็นกำแพงเลยอะน้ำตกบ้านเขามันจะไม่ค่อยเหมือนบ้านเราเท่าไหร่ตรงที่ว่าน้ำตกบ้านเรามันจะเป็นแบบหินเป็นชั้นขึ้นไปอันนี้มันตรงมันเป็นกำแพงเลยอะมันเลยดูอลังการไงเป็นวิวเหรอครับอลังการจ้ะเนี่ย thank you ก็พี่ไกด์เขาจะคอยซัพพอร์ตเราตลอดเวลาจะเดินยากเดินง่ายยังไงเขาจะซัพพอร์ตเราโอเคตอนนี้เราถึงจุดน่าจะเป็นตรงกลางของที่นี่แล้วใช่คือเปียกมากอ่ะเปียกจริงเนี่ย kitchen. 7 million calls on my cell phone. Don't care 'cause I'm on my way home. I throw my hands in the air, I made it. No feeling in the world is greater. Coming back to the ones who waited. Yeah, now I'm on my way. Standing up as I ride, I love it.
อนนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศทั้งหมดของน้ำตกนี้ได้แล้ว อันนี้คือสภาพผู้ประสบภัยที่อยากขึ้นไปถ่ายรูปกัน ของเราไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่าหนาวแล้ว คือน้ำตกใหญ่มากอลังการมากดูสิดูดิกล้องสั่นเลยเหี้ย หนาวลงไปเปียกมาข้างล่างโอ้ยสวยเนี่ยแล้วมีร่องเรามาจากร่องหินตรงนี้แล้วก็จะมาเจอกับน้ำตกที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้เลยนะกล้องอาจจะสั่นไปบ้างเพราะว่ามือสั่นแล้วหนาวก็นักท่องเที่ยวเยอะมากตอนนี้เก็บภาพบรรยากาศเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเตรียมตัวลงแล้วเพราะว่าหนาวมากเลยก็ยังมีนักท่องเที่ยวทยอยมาเรื่อยๆไม่หวั่นมากจริงคือน้ำตกตรงนี้มันแบบว่ามันเป็นกำแพงเลยมันเป็นแบบเหมือนกำแพงมันสวยตรงนี้แหละมันแตกต่างจากของประเทศไทยก็คือความเป็นกำแพงของมันเนี่ยแหละความเป็นกำแพงที่ลงมาคือสวยมากมันแปลกตาเราด้วยคือถ้ามันจะมีมองจากจุดบนนะจุดแรกอะมองจากข้างบนลงมาแต่เอากลายเป็นว่าข้างล่างแม่งเสือกสวยกว่าข้างล่างสวยกว่าเยอะเลยอันนี้ก็คือแบบยิ่งใหญ่เรากำลังเดินทางออกจากน้ำตกนี้กันแล้วโหดูดิขาออกยังสวยงามและอลังการเลยก็ออกทางเดิมเข้าทางไหนออกทางนั้นค่อยๆเดินเพิ่งมาใส่เสื้อกันฝนเพราะหนาวนี่ไม่ได้ใส่กันเปียกใส่กันหนาวหลังจากที่เราสัมผัสความสวยงามของน้ำตกกันแล้ว ก็ได้เวลาที่เราต้องกลับขึ้นไปกันแล้วที่เรามาถึงบันไดหันษากันแล้วขึ้นบันไดกันแล้วบันไดหันษาไม่ถึงบ้านเลยครับก็จะมียังมีนักท่องเที่ยวทยอยเดินสวนกันลงไปอยู่โอเคถึงเซเว่นต้องพักกันตรงนี้แป๊บนึงนะอันนี้เราอยู่กันตรงจุดเนี่ยหลังเซเว่นตรงนี้มันจะเป็นตรงเนี้ยมันจะเป็นน้ำตกน้อยก็มีนักท่องเที่ยวไปเหมือนกันแต่เราคงไม่ได้ไปมันไม่ถึงไงของมันไม่ถึงไม่หรอกปวดตีนก็พักกันตรงนี้พักกันจุดนี้แป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราต้องเดินทางกันขึ้นไปต่อเสื้อกันฝนช่วยได้มากจริงๆไม่ได้กันฝนนะกันหนาวอันนี้ก็เป็นบันไดหันษาจุดที่2แล้วต่อไปเราก็จะต้องเปียกและปีนตรงนี้จะเป็นจุดที่ต้องปีนขึ้นไปแล้วอยากปีนฮะเขาจะขึ้นบันไดกันแน่เลยที่อยากปีนหวั่นมะล่ะที่ปีนคนเดียวอ่ะเอ้าไม่งั้นเดี๋ยวจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติมาไม่ถึงเราเลยเอ้ายังคานเลยจริงขาเยี่ยคานเดินก็เหนื่อยแล้วในคานอีกฮะอะไรนะอะไรคานขึ้นคานพูดอะไรสรุปไม่ปีนะครับบันไดดีกว่าเอานี่ดูตาบนี่ตาบแม่งปีนโชว์คือปีนมันใช้เวลาไงเพราะเราปีนไม่เป็นอ่ะเนาะถ้าปีนไม่เป็นมันจะใช้เวลานานมากเพราะมีบันไดก็ใช้บันไดดิวะไม่ปีนทำไมบ้าหรือเปล่าปีนให้เหนื่อยเรามีผู้กล้าปีนขึ้นมาแล้วฮะเราส่งตัวแทนชาติทีมชาติเราเข้าไปไม่ได้ติดต่อเลยไอ้เหี้ยใจมึงได้ว่ะโอ้ใจได้ว่ะมีเสียวแว๊บๆ
เป็นไงมีคนทำแล้วพี่ล่ะไม่ทำก็ในเมื่อมีคนทำแล้วเราจะทำทำไมถูกไหมมันมีคนทำแล้วเราจะไปทำทำไมอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เรามาอีกเป็นน้ำแบบหลากๆเนี่ยแล้วก็บันไดอีกแล้วเป็นบันไดโอเคถึงแล้วเว้ยโอ้ยเฮียหอบจะแดกเขาก็พังทุกความสวยงามของธรรมชาติแลกด้วยสภาพร่างกายคำคมวันนี้เหนื่อยใช่หรอฮะไม่รู้ว่าชมอะไรไม่รู้เรื่องแล้วเบอร์ให้หมดแล้วเดี๋ยวต้องขึ้นไปพักแล้วหาอะไรกินอุ้ยขอบคุณพี่เอาได้ปลาผมมาไหม กลัวผมเปียกไงในน้ำอ่ะ ขอบคุณครับ นิดนึง Maybe Viras? เฮ้ยคนต้องพูดแล้ว ไง หมดเลยพี่หมดเลยอ่ะ อือ หมดแล้วนะ แย่มา น้ำหมด เป็นตัวห้ามตีนะไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินข้างบนเดี๋ยวเราสัมภาษณ์เคดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง ก็สวยมากครับถึงจะเดินเหนื่อยหน่อยคุ้มค่า ไอ้ปากินบอกมันไม่เหนื่อย ก็ไม่เหนื่อย ยังไงอ่ะ เหนื่อยแป๊บเดียวหายแล้วครับ เพราะคนแข็งแรงนะครับดูสภาพนะครับคนที่ผ่านการเดินมา ยังไหวอยู่ค่ะ นี่เขาไม่เหนื่อยอะคนเนี้ยพวกคนเนี้ย นึกว่าแบบเดินเล่นหลังบ้านอ่ะ เย้โอเคตอนนี้เราก็ถึงนี่ทางขึ้นแล้วเกือบเป็นผู้ประสบภัยซะแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาที่กินข้าวกันแล้ว ขึ้นรถ เดี๋ยวเราจะไปกินซาโดะกันครับ อะไรนะ กินอะไรนะ กินซาโดะครับที่หลวงพร้อมพงษ์นะครับก็เดี๋ยวเราออกอย่างนี้ปุ๊บรถตู้จะตรงยาวไปพร้อมพงษ์เลยครับ แม่เหมือนใกล้เลยพูด รถนะไม่ได้เครื่องบิน ขึ้นรถกัน เอาละทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วก็เอาของเก็บเรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกมารีแลกซ์กันที่ร้านหนึ่งในตัวเมืองเนาะร้านนี้ชื่อว่าร้าน Arrowhead คือเป็นรูฟท็อปเว้ยอยู่ด้านบนของโรงแรมบรรยากาศดีมากคือแบบเปิดเพลงชิลๆเบาๆเนาะแล้วก็มีเครื่องดื่มให้เราดื่มมากมายกับข้าวก็ดูน่ากินมากตอนนี้เราสั่งไปแล้วคือแบบสุลต่านอะ เที่ยวสุลต่านก็ตอนนี้รออาหารมา อันนี้วิวด้านหลังเราเนี่ยก็จะเห็นเมืองเนาะเห็นมัสยิดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่าประเทศเนี้ยเขาไม่ค่อยขายเบียร์เพราะว่าโดยที่ว่าเป็นอิสลามเนาะก็เลยไม่ค่อยนิยมขายเบียร์กันต้องแบบหาร้านแบบเฉพาะจริงๆที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวอ่ะนั่นแหละมันถึงจะมีเบียร์ก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่อยู่ที่ร้านนี้กันสักพักใหญ่เลยกินข้าวเนาะแล้วก็รีแลกซ์กันนิดๆหน่อยๆรีแลกซ์กันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปที่พักแล้วก็พักผ่อนพรุ่งนี้ก็จะตื่นเช้าเป็นประมาณตี 4ใช่เพื่อออกเดินทาง
กันไปที่ภูเขาไฟอีกที่หนึ่ง อันนี้เราต้องเดินละต้องเดินขึ้นภูเขาไฟกัน ก็เดี๋ยวเพิ่งไปคิดถึงมันเลย เอาวันนี้ก่อน ขออยู่แฮปปี้กับน้องๆที่ได้เพิ่งเจอกันในทริปก่อน ใช่ไหมน้องๆ ใช่ครับ มีเบียร์ก็แฮปปี้ ได้เจอเคมีเดียวกันถูกใจ ขอบคุณชุดครับบาย บายแย่ ขาวเลยรักขาวเลย กินดื่มกับบรรยากาศรูฟท็อปกันไปสักพักใหญ่ละจนได้ที่ ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับที่พักกันแล้ว ซึ่งก่อนกลับพวกเราก็เจอร้านสตรีทฟู้ดอยู่ร้านหนึ่งฟิลลูกชิ้นรถเข็นบ้านเราอะแต่หน้าตาจะแปลกๆหน่อย น้องๆก็แวะซื้อชิมกัน แต่เราไม่ได้ถามหรอกนะว่ารสชาติเป็นไง พวกเราแฮปปี้กันมากกับสถานที่ที่เราได้ไปสัมผัสและบรรยากาศมื้อเย็นของวันนี้ แต่ต้องบอกก่อนว่าการเดินทางของเราในประเทศอินโดนีเซียนั้นน่ะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อต้องติดตาม ก่อนที่เราจะไปพักผ่อนกันนั้น เราอยากฝากทุกคนที่เข้ามาดู ให้กดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเรา แล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ